เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับช่องยิมชาแนลวันนี้เรามาเล่นหมานะครับหมาน้อยของน้องฟ้ามันจะมีตายพี่อาจจะไปจับแมลงมันจะตายนี่นะครับหมาน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นหมากันนะครับเอามีใจกำพ้องสิมามือย่ายมึงนี่แม่ตัวนี้นี่ตัวนี้เป็นหญิง นั่นไปซื้อสีผมเองแรกมากเอาเป็นวัดกันแล้ว